มึงเนี่ยดูท่าจะเจ้าระเบียบมากเลยนะฟ้าขนาดผมต้องเป่าให้แห้งก่อนนอนด้วยกูไม่ชอบนอนนั้นที่ผมเปียกๆว่ะหยุดคิดเลยนะไอ้ฟ้ากูง่วงกูจะนอนละมึงนี่กูก็บอกแล้วไงว่ากูไม่ทำอะไรหรอกกูแค่จะบอกว่ามึงอ่ะก็ต้องเป่าผมก่อนนอนรู้เปล่าเดี๋ยวจะไม่สบายหรอกจะถามอะไรหรอว่ากูเคยพาใครมานอนที่บ้านกูบ้างไม่อ่ะทำไมกูต้องถามด้วยวะมันเป็นเรื่องส่วนตัวของมึงนี่มึงคือคนแรกเลยนะที่กูพามานอนบนเตียงบ้านกูกูไม่ได้หลอกง่ายเหมือนเด็กน้อยฟ้าพวกมึงไม่เหมือนใครไงกูเลยไม่คิดจะหลอกมึงฉันได้รักเธอโดยที่ไม่พูดอะไร